Good morning, everyone. Welcome back to my class. I have to say that I'm really sorry that I cannot meet you even like online because today our college we have like the meeting for the whole day and I cannot miss that meeting and I cannot miss this class either. So I have to make this video in order to give you the lesson, okay? So for today we are going to talk about how often do you do yoga เรามาดูการออกเสียงนิดนึงนะคะ OFTEN มันออกเสียงได้2วิธี so there are two possibilities for this word's pronunciation so for the first one you can say often or you can say often so both are correct ได้ทั้ง2แบบเลยนะคะ often ก็ได้กับอีกคำหนึ่งคือคำว่าบ้านเราเรียกอะไรโยคะใช่ไหมคะโยคะ but in English we have to say yoga ตามนี้นะคะเด็กๆอ่านตามอาจารย์นะคะ repeat after me how often do you do yoga okay alright so we start with the vocabulary เรามาดูเรื่องของคำศัพท์กันนะคะ look at the pictures what are the activities Write the correct letter then listen and check your answers โอเคเรามาดูกันตรงนี้มีอยู่ทั้งหมด8 activities มีทั้งหมด8 activities นะคะ activities ก็คือกิจกรรมนั่นเองนะคะกิจกรรมนั่นเองรูปแรกอันนี้ง่ายมาก this is the easiest one เขาเล่นอะไรเอ่ย basketball right okay so you just write the letter E but actually the letter E is there already basketball E right What about number 2? What is she doing? That's number H, yoga. Good. So you just write the letter H there. What about number 3? That is swimming. Swimming in A, right? Good. What about number 4? What is he doing? Whoa.That is called weight lifting in D, okay? Weight lifting. So the word weight เหมือนคำว่า weight รอด้วยนะคำเดียวกันนะเขาออกเสียงเหมือนกันต้องใช้คำว่าออกเสียงเหมือนกัน WEIGHT weight แปลว่าน้ำหนักน้ำหนักนะคะเป็นคำนามแต่ถ้าเป็นคำกริยาเราจะใช้คำว่า weigh ก็คือตัดตัว T ออกHow much do you weigh ก็คือคุณหนักเท่าไหร่แต่นี้ weight เป็นคำนามโอเคเนาะคำว่า lift to lift ค่ะแปลว่ายกขึ้นนะ to lift แปลว่ายกขึ้นเหมือนเวลาเราขึ้นลิฟต์นั่นแหละเนาะก็คือใช้คำนี้คำเดียวกันเพราะฉะนั้น weight lifting ก็คือการยกน้ำหนักนั่นเองนะคะโอเคin number 5 what is it that's called martial arts Okay. เป็นศิลปะการป้องกันตัวนะคะศิลปะการป้องกันตัวมีอะไรบ้างจริงๆมีอะไรบ้างยูโดเทควันโดมีอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมคะอันนี้เราเหมือนเรียกรวมๆว่าเป็น martial arts เนาะอันถัดไปค่ะเอาเป็นผู้หญิง next one she's a girl what is she doing that is soccer that is b-boy right soccer And that is in British English, so it's also possible to say football, right? Football. Number 7, that is biking. Biking, okay? And the last one, that is running, okay? In G, running. So, which activity do you like the most? Okay. So, this is what we are going to talk about today.We are going to talk about some kind of activities เป็นกีฬานะคะหรือว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆที่เราอาจจะมักจะทำในชีวิตประจำวันของพวกเรานั่นเองนะคะไปดูกันต่อคราวนี้ when we are talking about these activities there are 3 verbs that can go with these activities okay so what are they do we have the word go do and play Okay, so we are going to talk about only these 3 words. Okay, these 3 words. So from the example, you can see that we use the word swimming with the word go, like go swimming.
เราไปว่ายน้ำนะคะเราต้องพูดว่า I go swimming โอเคเนาะนอกเหนือจากคำว่า swimming น่าจะมีคำว่าอะไรอีกที่สามารถใช้กับคำว่า go ได้มีคำว่า biking go biking okay next one is the word running go running and then for the word do we have do martial arts we have do yoga and we have do weight lifting okay go swimming go biking go running do martial arts do yoga and do weightlifting but for the word play we have plenty of sports that can be used with the word play like play soccer play basketball play badminton play volleyballs โอเคเรามาดูความแตกต่างกันสักนิดนึงนะคะสำหรับคำว่า go สำหรับคำว่า go ภาษาไทยมากเลย go ถ้าพูดภาษาอังกฤษใช้คำว่า go นะคะคำนี้มักจะใช้กับพวกเป็นกิจกรรมเนาะเหมือนอารมณ์แบบ outdoor หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็น do ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรกิจกรรมที่อาจจะมีลักษณะคล้ายๆว่าจะเหมือนเป็น indoor สักนิดนึงเนาะส่วนคำว่า play มักจะใช้กับสิ่งที่เป็นกีฬาplay มักจะใช้กับสิ่งที่เป็นกีฬาอันนี้อาจารย์บอกหมายถึงเป็นเหมือนภาพรวมเป็นส่วนมากส่วนใหญ่เราอาจจะไปเจอในข้อที่เป็นข้อยกเว้นก็เป็นไปได้นะคะ but anyway we just use go do play and with some kind of activities with some kind of sports okay let's move on to the next pageหน้าต่อไปเราจะดูที่ตอนนี้จันอยู่หน้า25นะคะหน้าที่25มี conversation ระหว่าง Mr. Brad and Miss Claire they are talking about some kind of activities เดี๋ยวเราลองดูไปด้วยกันเลยนะคะว่า2คนนี้เขาคุยเรื่องอะไรกันแล้วเราก็ลองเติมไปพร้อมๆกับอาจารย์ได้เลยนะคะ okay so listen and check your answers okay practice the conversation with a partner I know that you don't have a partner with you right now so probably you can just read out loud for yourself okay ลองอ่านออกเสียงด้วยตัวของเราเองก็ได้นะคะจะเป็นการฝึกออกเสียงเป็นในตัวเนาะ okay Claire you are in great shape what do you do to keep fit เริ่มเลยค่ะ Brad บอกว่า Claire เธอหุ่นดีๆเนอะคุณทำยังไงให้รูปร่างของคุณเนี่ยฟิตดูดีขนาดนี้นะคะคำว่า fit ในภาษาอังกฤษมีความหมายคือดีเหมาะสม healthy เนาะแต่ในภาษาไทยอะค่ะอาจจะมีการใช้คำว่า fit ที่ผิดไปนิดนึงนะก็คือคำว่า fit ในภาษาไทยมันจะถูกใช้ที่แปลว่าครับสมมติบอกว่าเฮ้ยกางเกงฟิตมากเลยค่ะช่วงนี้ work from home หนูอยู่บ้านหนูกักตัวหนูแบบกางเกงฟิตมากเลยในภาษาไทยฟิตจะแปลว่าแน่นครับถูกไหมคะแต่ถ้าสมมติว่ากางเกงฟิตในภาษาอังกฤษมันจะแปลว่ามันพอดีนะคะ it's really perfect on meคนละความหมายเนาะเพราะฉะนั้นถามว่าอันเนี้ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำยังไงคุณถึงตัวคับแน่นขนาดนั้นไม่ใช่นะคะทำยังไงคุณถึงแบบโอยเป๊ะขนาดนี้เนี่ยClaire บอกว่าไงเอ่ย I go swimming ว้าวสาวแคลร์นะคะบอกว่าฉันว่ายน้ำฉันว่ายน้ำแหละอะไรอย่างงี้ว่ายน้ำก็จะแบบไหล่ใหญ่อะไรอย่างงี้ก็จะแบบพอดีแบบหุ่นดีนะคะ or I do แค่ swimming มันไม่พอหรอกเธอ or I do yoga เป็นสายแบบว่า activity เนาะ swimming ด้วยนะคะ and also I do yoga ว่ายน้ำด้วยเล่นโยคะด้วยนะคะ how often do you do that how often อันนี้มาจากตั้งแต่ชื่อของบทนี้เลยนะคะ how often แปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่า how many times right how frequent บ่อยขนาดไหนหรอเนี่ยคุณว่ายน้ำคุณเล่นโยคะเนี่ยบ่อยขนาดไหนหรอ every morning หุยทุกเช้าเลยจ้านะคะแล้วว่าไงต่อ I love it ฉันชอบมันมากเลยแหละฉัน enjoy มากๆนะคะ I enjoy it I love it ได้หมดนะคะฉันสนุกสนานกับกิจกรรมเหล่านี้มากคราวนี้แบรดบอกว่าไง
wow how often do you go to the gym คราวนี้แบรดบอกว่าหุยดีจังเลยอ่ะเขาไม่ได้พูดเนาะจันพูดเองไปที่ยิมเนี่ยบ่อยแค่ไหนนะคะเวลาคำว่ายิมภาษาไทยเรียกยิมเนเซียมอย่างนี้เนาะแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะมันคือมาจากคำว่า gymnasium so when it's shortened so we have to say gym เหมือนมิสเตอร์จิมอย่างนั้นเลยนะคะจะอ่านสระอีมอม้าเลย gym โอเคI never go to the gym เฮ้ยมาให้ฉันไม่เคยไปยิมเลยแกนะคะ I hate it แปลว่าอะไรเอ่ยฉันไม่ชอบเลยฉันเกลียดเลยด้วยซ้ำนะคะฉันเกลียดการไปยิม It's too crowded คำนี้ crowded เป็น adjective นะคะเป็นคำคุณศัพท์แปลว่าอะไรเอ่ยคนมันเยอะคนแน่นมากไม่ไหวนะคะ It's too crowded I see ในหน้าที่นี้ไม่ใช่ว่าฉันเห็นนะแต่แปลว่าเนาะเข้าใจนะคะแบบจริงๆI see เข้าใจแคลร์บอกว่าไง Hey and what about you แล้วแกล่ะแล้วเธอล่ะนะคะ What do you do to keep fit ออกกำลังกายหรือว่าดูแลตัวเองอย่างไรบ้าง I usually go to the gym after work ฉันมักจะไปที่ยิมเนี่ยหลังจากเลิกงานแล้วนะคะ and I play เหลืออะไรตอนนี้เหลืออะไรเหลือข้อ B นะคะ and I play tennis about twice a week แปลว่าอะไรเอ่ย twice a week แปลว่าอาทิตย์ละ2 ครั้งนะคะคำว่า twice แปลว่า2 ครั้งถ้าสมมุติบอกว่า I play tennis about once a week once แปลว่าอาทิตย์ละ1 ครั้งเนาะ once แปลว่าอาทิตย์ละ1เนาะถ้า twice ก็แปลว่า2นั่นเองนะคะคราวนี้ถ้าสมมุติว่าแบบอาจารย์ไม่ได้มาเฉลยไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ยเราจะพอเดาได้ไหมว่าแต่ละตำแหน่งอะค่ะเราจะสามารถเติมกิจกรรมอะไรลงไปได้บ้างเราลองมาดูเนาะว่านั่นสิหนูก็ไม่รู้ว่าค่ะอาจารย์ว่าเขาจะเล่นโยคะเขาจะว่ายน้ำหนูจะไปรู้ได้ยังไงหนูไม่รู้จักเขานะคะเรามาดู verb นะคะเรามาดูคำกริยาที่ใช้เรามาดูคำว่า go ในข้อที่1เห็นไหม go ใช้ได้กับอะไรเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่ามี go swimming go running go biking เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบได้ว่าเป็น go swimming because we cannot say go yoga or go tennis right so we have to say go swimming ส่วนอันถัดไปนะคะข้อ2ค่ะ I do เราก็มี do yoga that's why we have to say do yoga for this one เนาะเพราะเราไม่มีข้อ choice ที่เป็น martial arts นะคะแล้วก็ข้อ4ค่ะข้อ4มีคำว่า play play เนี่ยจริงๆถ้า choice เขามาเป็นsoccer เป็นอะไรนะ volleyball ก็เป็นไปได้ถูกไหมคะ but this one we only have the choice of tennis so that's why we have to say play tennis ส่วน I love it ก็เหลืออันเดียวแล้วเนาะก็เป็นตามนี้นะคะ so don't forget to practice this conversation on your own okay alright let's move on to the next oneเราไปที่ language practice กันสักนิดหนึ่งนะคะ This is the language practice มาดูกันว่าเรื่องอะไรนะคะสำหรับบทนี้ frequency adverbs and time expressions จำได้ไหมเมื่อครั้งก่อนนู้นนะคะที่อาจารย์สอนพวกเราพูดถึงคำว่า adjective คืออะไรเอ่ยคำคุณศัพท์ใช้ในกรณีที่เอามาอธิบายคำนามโอเคนั่นคือเรื่องของคำนามเนาะคราวนี้we are going to talk about adverbs in Thai we say คำวิเศษวิเศษขนาดไหนเชียวใช่ไหมคะ adverbs are used in order to modify verbs adjective and adverbs คราวนี้ไม่เหมือนเดิมละแต่เดิมเราพูดว่า adjective ทำหน้าที่ขยายคำนามแต่วันนี้ adverbs ค่ะทำหน้าที่ขยายคำกริยาคำคุณศัพท์แล้วก็คำวิเศษเองมี3อันนะคะเราจะไม่พูดถึงการเอาไปขยายคำนามละเพราะไม่ใช่หน้าที่ของมัน and for this one we are focusing only on adverb of frequency or frequency adverbs
frequency แปลว่าอะไรเพราะเราคุ้นๆไหมเนาะ frequency แปลว่าความถี่ความบ่อยนะคะนั่นแปลว่าเป็นคำวิเศษที่พูดถึงความบ่อยว่าแบบว่ามีความถี่มากน้อยขนาดไหนนะคะน่าจะเคยได้ยินคำว่าอะไรบ้างเช่น always sometimes never มีอะไรอีก rarely จริงๆเยอะมีเยอะมากนะคะส่วน time expressions อันนี้ก็จะเป็นตัวบอกเวลานะคะ time expressions can be found in like many tenses because for each tense there will be many time expression used differently โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า time expressions ที่จะใช้กับตรงนี้เนี่ยคืออะไรอย่างไรบ้างนะคะจริงๆแล้วเนี่ย tense ที่พวกเรากำลังดูอยู่ตอนนี้คือ tense อะไรลองดูหน่อยสิใช้คำว่า do you แล้วก็มี exercise พอมาดูประโยคก็จะเป็นลักษณะ I always go I usually play tense นี้คือ present simple tense ถูกต้องนะคะซึ่ง present simple tense เนี่ยมีการใช้ adverb of frequency เยอะเลยซึ่งเราจะมาดูกันนะคะว่ามันใช้แบบนี้เพื่ออะไรอย่างไรนะคะแล้วก็จะมี time expressions หน้าตาแบบไหนที่ใช้กับ tense นี้อย่าลืมว่า present simple tense เนี่ยมันทำหน้าที่ใช้พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เป็นกิจวัตร or we can say the word routine the word routine so we can use the present simple to talk about the routines and we have this adverb of frequency to talk about let's start with the first one do you ever exercise after class เนี่ยปกติคุณออกกำลังกายหลังเลิกเรียนหรือเปล่านะคะนี่คือคำถามที่1พอเป็น do you this is yes no question okay don't forget that this is called yes no question so it's possible to say yes it's possible to say no so yes I always go running after school เป็นประจำสม่ำเสมอเลยใช่ไหมคะ always ค่ะเสมอเลยดูจาก chart ได้นะคะดูจากตารางขวามือ so you can see on the right the first activity that is running so this guy he goes running every day actually that is the word every day but if you want to use the frequency words you can say always เสมอนะคะต่อไปอันที่2ค่ะอันที่2คือ tennis ใช้กับคำว่าอะไร play อย่าลืมนะคะ play tennis เล่น1 2 3 4จะเรียก always ก็ไม่ได้ละนะคะใช้คำว่า usually ก็คือบ่อยครั้งบ่อยอยู่นะ4ครั้งนี่ก็บ่อยอยู่นะคะบ่อยอยู่นะ yes I usually play tennis with my friend เนี่ยฉันไปเล่นเทนนิสกับเพื่อนบ่อยเลยนะคะคราวนี้ next one swimming what about swimming ครั้งหนึ่งใน1สัปดาห์ไปตลอดเลยค่ะแต่ว่าครั้งเดียวนะใน1สัปดาห์ so we better use the word sometimes okay yes I sometimes go swimming I sometimes go swimming but I never do yoga เห็นไหมในตารางเขาไม่เคยนะคะไม่เคยเล่นโยคะเลยเนาะภาษาไทยใช้คำว่าเล่นโยคะนะภาษาอังกฤษเขาไม่ใช้คำว่า play yoga แต่เป็น do yoga ซึ่งภาษาไทยใช้คำว่าทำโยคะก็ไม่ได้นะคะก็ดูแปลกๆเนาะso เล่นโยคะ and do yoga in English okay นั่นคือ always usually sometimes and never they are frequency adverbs okay but if you want to use the time expressions instead that's perfect no problem how often do you exercise คุณออกกำลังกายบ่อยขนาดไหนหรือกลับมาดูที่ตารางอีกครั้งหนึ่งนะคะ running ค่ะ1 2 3 4 5 6 7เอาทุกวันเลยนี่นะคะ I go running every day ว้าวนะคะ I go running every day ฉันวิ่งทุกวันเลยจ้านะคะอันถัดไป tennis ค่ะ1 2 3 4คราวนี้คำว่า4ครั้งต่ออะไรก็ตามเนี่ยค่ะมันไม่ได้มีคำเฉพาะละเราจะใช้คำว่า 4 times a week เมื่อกี้อันแรกที่อาจารย์บอกก่อนหน้านี้เนาะ once a week นั่นคือ1ครั้งต่อสัปดาห์1ครั้งต่อสัปดาห์ต่อไป2ครั้งต่อสัปดาห์เรียกว่า twice a week ต่อไปค่ะถ้าเป็น3ครั้งต่อสัปดาห์เราจะเรียกว่า 3 times a week
3 times a week คราวนี้สำหรับอันนี้คือ4ครั้งก็เป็น 4 times a week โอเคนะคะแล้วก็ I go swimming once a week นี่นะคะ1ครั้งต่อสัปดาห์ก็เรียกว่า once a week เราสามารถใช้ time expressions พวกนี้เข้ามาเสริมความสมบูรณ์นะคะของ present simple ได้นั่นเองโอเคเนาะลองมาเติมประโยคเหล่านี้ให้สมบูรณ์นะคะเรามาดูชาร์ต information ของแอนนาแล้วก็มาเติมประโยคไปด้วยกันเนาะ Look at the information about Anna then complete the sentence มาดูกันเขามีตัวอย่างมาให้ละ 1. Anna usually does yoga จริงเป้าไหนดูซิแอนนาโยคะโยคะอยู่ข้างล่างนะคะ1 2 3 4 ครั้ง4ครั้ง usually โอเคนะคะบ่อยครั้งเลยนะคะ so Anna usually does yoga that's perfect what about tennis ไหนอะไม่มีเลยนะคะไม่เคยเลย so we can say she never plays tennis she never plays tennis โอเคต่อไปที่ running ค่ะ goes running ว่ายังไงดีเด็กๆว่ายังไงดีท่านี้แอบกระซิบต้องเป็น time expressions เพราะว่ามันอยู่ท้ายประโยคนะคะเราจะสังเกตเห็นว่าข้อ1กับข้อ2เป็น frequency adverbs ก็เลยอยู่ต่อจากประธานเห็นไหม Anna usually she neverแต่ถ้าเป็น time expressions จะอยู่ท้ายประโยคค่ะเพราะฉะนั้น she goes running เลข2พูดว่าอะไรนะ twice a week ถูกต้องนะคะ twice a week very good next one let's move on she goes swimming she goes swimming เฮ้ยอยู่ท้ายอีกแล้วเราจะบอก always ตรงท้ายถ้าจะไม่สวยนะคะไปทุกวันพูดว่าอะไรดีshe goes swimming every day ถูกต้องนะคะ every day ถูกต้องบางคนอาจจะสงสัยอาจารย์ขา every day ที่เขียนวรรคกับ every day ที่เขียนติดกันมันมีความหมายเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะคะถ้าพูดโดยเรื่องของความหมาย if we are talking only about the meaning they are exactly the same ความหมายเหมือนกันเลยนะคะแต่ว่า every work day เป็น adverb เราใช้ทำหน้าที่ขยายกริยานะคะแต่ถ้า every day ที่เขียนติดกันเป็นพืชเลยจะเป็น adjective เอาไว้ใช้ขยายคำนามนั่นเองแต่ความหมายเหมือนกันต่างกันแค่ part of speech เท่านั้นนะคะไปต่อ she goes running เดี๋ยวนะดู running นิดนึงเขาไป2ครั้งไปนิดเดียวเองเนาะเอาไงดีshe sometimes goes running okay she sometimes goes running good and the last one she does yoga 4 times a week เล่นโยคะ4ครั้งต่อสัปดาห์เลยค่ะโอเคไม่ยากจนเกินไปนะคะ so now you know how to use adverb of frequency okay don't forget that you need to place these adverbs after the subject and for time expressions that should be at the end of the sentence เนาะวางตำแหน่งของคำให้ถูกต้องด้วยนะคะรู้วิธีใช้รู้วิธีวางสร้างประโยคให้ถูกต้องนะคะ Alright, so let's move on to the next part. So for this one, I mean page 26, pair work. I know that you don't have pair right now, so you can just practice by yourself. Okay, do you ever do something? Yes, I do. Really? How often do you do that? Stuff like that. Okay, so you can practice that for yourself. Okay, but I would like to talk about the pronunciation. เรามาดูวิธีการออกเสียงให้แบบยังไงเป๊ะค่ะนะเรามาออกเสียงให้แบบเป๊ะปังกันดีกว่าเนาะ Final S sounds การออกเสียง S at the end เหมือนที่จันเคยบอกในภาษาไทยของเรานะคะ ending sound เนี่ย it doesn't matter เราแทบจะแบบออกเสียงแบบลอยๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะสำหรับเวลาคนไทยพูดภาษาอังกฤษถูกไหมคะเราก็จะแบบออกไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าในความเป็นจริงการออกเสียงภาษาอังกฤษจะต้องออกเสียง ending sound ด้วยถ้าคำนั้นเขาให้ออกเราต้องออกนะคะเพราะไม่งั้นมันก็จะเหมือนแบบ
ฝรั่งจะงงๆ native speaker จะแบบยังไงนั่นคำว่าอะไรนะอย่างเงี้ยนะคะซึ่งถ้าเราเจอคำที่ลงท้ายด้วยตัว s มันก็จะมี2วิธีตอนนี้เอาเบสิกก่อนนะเบสิกตอนนี้เนี่ยจะมีการออกเสียงอยู่2แบบทำไมอาจารย์ต้องบอกว่าแบบเบสิกจริงๆมันมี3เดี๋ยวแบบเฮ้ยอาจารย์เมย์บอกว่ามี2แต่หนูไปเห็นมาว่ามี3อาจารย์อย่ามาแบบจะมาหลอกหนูนะคะอาจารย์ต้องบอกว่าเบสิกวันนี้ที่จะคุยกันคือมี2แบบถามว่าทำไมว่า3เล่าคร่าวๆให้ฟังเล่าคร่าวๆให้ฟังมันจะมีออกเสียงเป็นเหมือนสอเสือ at the end เนาะหรือจะออกเสียง ได้ยินเสียงสั่นๆไหมเป็นเสียง z นะคะตัว z นะคะตัว z หรืออีกแบบหนึ่งมันจะเป็นเสียง is at the end อย่างเช่นคำว่าอะไรดี boxes อย่างนั้นนั่นคือการออกเสียง es บางอย่างเนาะแต่วันนี้เราอาจจะยังไม่ได้พูดในส่วนของ es ตรงนั้นนะคะเราจะพูดแค่ s กับ z หรือว่าตัว z นั่นเองคราวนี้มันมีอยู่แค่2วิธีที่จะเห็นความแตกต่างของการออกเสียง s กับเสียง z นะคะเรามาดูกันก่อนแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายเพิ่มเติมหลังจากนี้นะคะ in number 1 we have the word tennis อันนี้เบสิกเลยก็คือออกเสียงเป็นตัว s ธรรมดานะคะ tennis แต่คราวนี้ข้อ2ค่ะคำว่า always มันเบาไปจริงๆต้องออกว่า always มีความแบบพวกเราลองทำให้ประหนึ่งว่าเหมือนมีคนโทรศัพท์เข้ามาแล้วเราตั้งสั่นหรือฟังคล้ายๆอาจจะเป็นเหมือนเสียงแมงวันจะคล้ายๆกันนะคะ so it's quite like when your mobile phone is vibrating right okay and for number 3 can you guess that should be class with the s sound or class that should be class just the normal s class number 4 sometimes okay number 5 swims number 6 martial arts เอาละคราวนี้อาจารย์ค่ะดูว่ามันก็คือเหมือนกันหมดเลยค่ะจะรู้ได้อย่างไรใช่ไหมมาดูกันนะคะว่ามันมีความต่างกันอย่างไรในการที่เราจะแบ่งว่าคำนี้ฉันจะออกด้วย s คำนี้ฉันจะออกด้วย z นะคะถ้าลงท้ายด้วยเสียงถ้าทาง technical term เขาจะเรียกกลุ่มพวกนี้ว่า voiced sound นะคะนั่นคือเสียงที่มีการสั่นในลำคอนะคะมันจะเรียกว่ามีการสั่นของเส้นเสียงมันจะมีกลุ่มเสียงนะคะมันจะมีพยัญชนะบางตัวที่เรียกว่า voiced sound เดี๋ยวเราจะได้เรียนหลังจากนี้เดี๋ยวจันจะมาเล่าให้ฟังหลังจากนี้อีกยาวนะคะเอาเบสิกนิดหน่อยไปก่อนนะคะอย่างเช่นข้อ4ลงท้ายด้วยเสียง sometime เสียงมเนี่ยแหละค่ะเป็นเสียง voiced นะเป็นเสียง voice พวกเราลองไหมมันจะมีความสั่นที่คอของเรานะคะในลำคอของเราจะมีความสั่นเพราะฉะนั้นถ้ามันสั่นตรงเนี้ยตัว s ที่ต่อหลังจากนั้นนะคะต่อไปเลยค่ะสั่นต่อไปเลย sometimes ต่อไปเลยมันเป็นเรื่องกฎของการออกเสียงนะคะมักจะทำให้มันง่ายนั่นเองเพราะถ้าสั่นมั่งไม่สั่นมั่งมันวุ่นวายกับการออกเสียงนะคะการออกเสียงมักจะทำให้ทุกอย่างมันง่ายแค่นั้นเอง to make the pronunciation easier okay that is called phonological rules okay ต่อไปข้อ5ข้อ5เหมือนกันเลยเม sound นะคะเม sound ก็เหมือนกัน swims นะแล้วถามว่าข้อ2อาจารย์ค่ะตัว y นี่มันจะทำให้เราเสียงสั่นขนาดนั้นเลยหรือคะคราวนี้สำหรับข้อ2เนี่ยเป็นข้อยกเว้นนะคะข้อ2เป็นข้อยกเว้นเพราะอะไรเพราะว่าลงท้ายด้วยสระเพราะมันเป็นเสียงอะไร a นะคะ always เป็นเสียง a เนาะพอลงท้ายด้วยสระนั่นแปลว่าสระทุกตัวค่ะเป็นเสียง voice อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
มันก็เป็น voice ลากกันไปทั้งหมดนะคะเพราะว่าเสียง z เนี่ยเมื่อกี้จะลืมบอกเนาะเสียง z เนี่ยเป็นเสียง voice ในขณะที่เสียงตัว s ธรรมดาจะเรียกว่า voiceless ก็คือเสียงที่การสั่นน้อยไม่ใช่ว่าไม่สั่นนะถ้าไม่สั่นคือไม่ได้พูดนะคะมันจะสั่นน้อยเพราะฉะนั้นข้อ 2 always สั่นแล้วสั่นต่อเลยนะมันก็จะเป็นคอนเซปต์แบบนี้นะคะส่วนข้อ1ข้อ3ข้อ6ลงท้ายด้วยตัว s ลงท้ายด้วยตัว t นั่นเป็นกลุ่มเสียงที่เรียกว่า voiceless อ่ะพวกเราลองเล่นกันอย่างนี้ออกเสียงเถอะค่ะเถอะเถอะสั่นเบาๆในขณะที่เวลาเราออกเสียงเดสั่นเยอะถูกปะสั่นน้อยเรียกว่า voiceless สั่นเยอะเรียกว่า voiced นะแค่นี้เองนะคะเราก็เลยจะมีการออกเสียงที่แยกแตกต่างกันออกไปแค่นั้นเองเนาะง่ายๆนะคะ alright let's move on to the next part มีคำศัพท์เพิ่มเติมเข้ามานะคะ look at the photos write the correct letter are they good ways to keep fit เขาถามว่าเนี่ยทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยใช่วิธีที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงใช่หรือไม่นะคะ so let's start with the first one what is that what is she doing so you can see that animal that is what a unicorn no that is a horse so that is called horseback riding horseback riding ก็คือการขี่ม้านั่นเองนะคะ next one number 2 what is that ball ลูกอะไรกลมๆสีมีรู1รูนะคะ that is called bowling okay so can any of you play bowling มีใครเล่น bowling เป็นไหมนะคะ next one number 3 เรียกว่าอะไรเอ่ย number 3 เรียกว่า surfing นะคะ surfing ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรกระดานโต้คลื่นเนาะเป็นการโต้คลื่นเนาะ and number 4 ice skating นั่นคือน้ำแข็งนะจ๊ะนั่นคือเขาเล่นเป็นสเก็ตน้ำแข็งค่ะเรียกว่า ice skating มีใครเล่นกีฬาอะไรพวกนี้เป็นไหม Can any of you play any of these activities okay อาจจะเป็นกีฬาที่ไม่ได้แบบเล่นกันทั่วไปมากนักเนาะโบว์ลิ่งอาจจะโอเคแต่ม้าเนี่ยขี่ม้าเนี่ยจะแบบเฉพาะทางนิดนึง surfing ความเราอยู่เชียงใหม่อาจจะลำบากนิดนึงนะคะแต่นักศึกษาบางคนที่มาจากอาจจะทางใต้เนาะหรือว่ามาจากทางไหนดีพัทยาระยองอะไรเงี้ยอาจจะพอทะเลมีคลื่นใช่ไหมพอน่าจะพอได้เคยเล่นเนาะเชียงใหม่เล่นที่ไหนทะเลสาบดอยเต่าเนี่ยหรอไม่น่าใช่นะเซิร์ฟไม่น่าได้นะคะส่วน ice skating นี้น่าจะต้องไปเซนเฟสไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่านะคะที่ต้องไปเล่น ice skating กันที่นั่นเนาะ alright let's move on to the next part listen to interviews with 3 people and complete the chart เดี๋ยวเราลองฟังนะคะมันจะมีการสัมภาษณ์3 คนนะคะมีใครบ้าง Diane, Tony and Sandy so let's think about their age and their job page 27 listening listen to interviews with 3 people complete the chart 1 Good evening and welcome to the sports show. I'm in a coffee shop downtown and I'm talking to people about sports. Hi, what's your name and what do you do? Hi, my name is Diane. I'm 26 years old and I'm a police officer. Hello, Diane. Can I ask you a few questions? Sure. What do you do to stay healthy? I go running. How often do you do that? Maybe 3 times a week. Do you play any sports? Well, I sometimes go surfing in the summer. Thank you, Diane. You're welcome. 2 Hello. Hi there. What's your name and what do you do? My name is Tony. I'm 39 years old and I'm a taxi driver. Nice to meet you, Tony. So, you drive a taxi? That's right. Do you exercise? I don't really exercise at all. Really? You don't? No. Well, I sometimes go bowling, but that's all. Oh, well, that's exercise, I guess. And I ride every day.
horseback riding? No, I ride a motorcycle. Ah, right. 3. Hello. Hi there. What's your name and what do you do? I'm Sandra. My friends call me Sandy. I'm 19 years old and I'm a student. Hi, Sandra. Call me Sandy. Okay, Sandy. So you're a student, right? Right. What are you studying? I'm studying to be an architect. I see. What sports do you do? I don't really have much time. So you don't exercise? Not really. I like to go ice skating in winter. Okay. And what about summer? I usually go to the beach every day. Excellent. Do you swim? Yeah, sometimes.โอเค so you've listened to all of the interviewees รู้จักคำว่า interviewees เนาะคนที่สัมภาษณ์เรียกว่า interviewer คนที่ถูกสัมภาษณ์เรียกว่า interviewees so we have 3 interviewees here Diane, Tony and Sandy let's start with the information of Diane how old is she can you catch that ฟังทันเนาะ Diane อายุ26 Diane is 26 years old and what about her job she is a police officer a police officer นะคะก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองนะคะ what about Tony Tony he is 39 years old what about his job can you remember he is a taxi driver he's a taxi driver what about Sandy or Sandra right she is only 19 now your age right 19 years old and her job is student can you remember her major she mentioned about architect right so she is now studying architecture because in the future he would like to be an architect แปลว่าอะไรเอ่ยarchitect แปลว่าสถาปนิกนะคะ architect แปลว่าสถาปนิกแต่ถ้าสถาปัตยกรรมเรียกว่า architecture เพิ่มความศัพท์เข้าไปนะคะ alright so complete the sentences about the people ยังจำได้อยู่ไหมนะว่า Diane Tony แล้วก็ Sandy เขา mention พูดถึงกิจกรรมต่างๆว่าอย่างไรบ้างนะคะเขาทำอะไร3 ครั้งต่อสัปดาห์ I go running 3 times a week I go running 3 times a week ถ้าพวกเราอยากจะแบบฝึกฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ pause ตรงนี้แล้วก็ย้อนกลับไปฟังก่อนหน้านี้ได้แล้วก็ค่อยมาเติมกันก็ได้นะคะถัดไปค่ะ I sometimes go surfing in the summer I sometimes go surfing in the summer next one for Tony I sometimes go bowling เมื่อกี้ตอนแรกบอกว่าฉันก็ไม่ได้เล่นกีฬาอะไรนะไปมาบอกว่าฉันเล่นโบว์ลิ่งเนาะ but that's all แปลว่าอะไรเอ่ยแค่นั้นแหละหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะคะ but that's all แต่อีกอันนึงเขาบอกว่า I ride every day ตอนแรกก็นึกว่าขี่จักรยานหรอคนถามว่าอะไรนะขี่ม้าอย่างนี้ขี่มอไซค์การขี่มอไซค์นั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราสุขภาพดีนะคะอาจจะเป็นกิจวัตรปกติของเขามากกว่าเนาะ I ride a motorcycle every day What about Sandy I like to go ice skating in the winter ถูกต้องนะคะมันฤดูหนาวเนาะเพราะฉะนั้นก็สามารถเล่น ice skating ได้อย่าลืมนะเห็นไหมมีคำว่า go ice skating What about in the summer อันนั้น in winter นะคะ What about in the summer I usually go to the beach every day don't forget that the word beach ออกเสียงยาวๆนิดนึงนะคะ beach นะไปชายหาดนะคะไปเที่ยวเล่นที่ชายหาดทุกวันเลยจ้านะคะ Okay so next let's move on to reading skills we are going to improve your vocabularies and also your reading skills can you remember from last time I asked all of you that when we are reading and you need to find some kind of the answer that is about the comprehension
it's highly recommended to see the questions first okay so I don't recommend you to read thoroughly just start with the question first that is to save your time นะอย่าลืมนะคะเวลาที่เราไปเจอ text หรืออะไรก็ตามแต่แล้วเราจะต้องมีการตอบคำถามตอบถูกผิดจับคู่หรืออะไรก็ตามอาจารย์แนะนำเสมอนะคะว่าให้ไปอ่านโจทย์ก่อนโอเคนะเพื่อเราจะได้ตามหาคีย์เวิร์ดได้ถูกต้องเซฟเวลาด้วยแต่ถ้าอยู่ๆเราก็แบบอะไรก็ไม่รู้นะคะแล้วก็อ่านทีละตัวทีละคำเนี่ยนะคะสุดท้ายเขาถามอะไรเสียเวลาเนาะเพราะฉะนั้น we will start from the question first so we are talking about what มีคำว่าอะไรบ้างมีคำว่า born น่าสนใจนะคะ was Jeremy Lin เราดูชื่อนี้ไว้นะ was Jeremy Lin born มี does the NBA season start มันก็น่าจะตอบว่าอะไรนะ does Lin like doing after training tall are his parents คราวนี้คำข้างหน้าเนี่ยค่ะมันก็คือกลุ่มที่เป็น WH questions ที่ควรจะต้องนำมาเติม what where when why how ต่างๆหลังจากนั้นเราก็จะเอาข้อมูลตรงนี้นะคะมา match กันโอเคเนาะส่วนอีกพาร์ทหนึ่งนะคะนั่นก็คือ true or false ก็จะมีคำถามเกี่ยวกับ เป็น information ต่างๆที่พวกเราจะต้องตอบให้ได้ว่านี่มันคือ true หรือว่าคือ false ถูกหรือผิดนั่นเองนะคะมี players from all over the world Jeremy Lin is the first Chinese NBA player. NBA players only train on the basketball court. Lin is a professional soccer player too. เนี่ยนะคะนี่คือสิ่งที่พวกเราจะต้องตามหาเอางี้เรามาเริ่มจากข้อ2ข้างบนก่อนเรามาเติม questions ให้ complete ให้สมบูรณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาดูกันว่าคำตอบมันอยู่ที่ไหนนะคะแล้วเราจะได้มาดูกันนะคะว่าคำตอบมันควรจะเป็นอะไรข้อ1ค่ะ was Jeremy Lin born น่าจะถามว่าอะไรเอ่ย where was Jeremy Lin born so that should be the word where number 2 does the NBA season start มันก็น่าจะเป็นเรื่องของเวลาถูกไหมก็น่าจะเป็น when does the NBA season start number 3 does Lin like doing after trainingน่าจะอะไรนะน่าจะเป็น what เนาะ what does Lin like doing after training and the last one tall are his parents when we are talking about the height เวลาถามถึงความสูงนะคะเราจะไม่ถามว่า how high แต่เราจะถามว่า how tall are his parents how tall are you นะคะโอเคไปกลับไปดูในส่วนของเนื้อหากัน you want to play in the NBA read on เดี๋ยวอาจารย์จะอ่านเร็วๆให้ฟัง1รอบนะคะแล้วเราก็มาตอบคำถามด้วยกันโอเคเนาะ Basketball is a very popular sport all over the world. Young players from all countries dream of becoming professional players and they want to play the best league in the world, the NBA, National Basketball Association. What is like playing at the top level of this amazing sport? Professional basketball is a hard, non-stop sport and the players are very tall and fast. They need a lot of energy and they need to be very fit. They never stop training in the gym, on the running track, and on the court. When the season starts in October, training gets really serious. Superstar Jeremy Lin was born in California. He is the first Chinese American to play in the league. He is also the first NBA player to score more than 20 points in his first 5 games. Jeremy Lin doesn't like running. He usually trains with the basketball in his hand, doing the same moves again and again. After training, he often does yoga. And his favorite sport is soccer. He can't play both sports because they are both in the same season. Crazy fact. Jeremy Lin is 1.91 meters tall, but his parents are only 1.68 meters tall. Wow. เรามาดูกันนะคะว่าข้อมูลเหล่านี้จะเอาไปตอบคำถามอะไรอย่างไรได้บ้างข้อ1เมื่อกี้จะถามว่า Where was Jeremy Lin born? So that is in California
okay ข้อ 2 ค่ะ when does the NBA season start that is in October good number 3 what does Lin like doing after training so that is yoga and the last one how tall are his parents so they are 1.68 or 168 centimeters okay let's move on to the next one there are players from all over the world in the NBA true or false T or F that is true right because players are all from all over the world what about number 2 Jeremy Lin is the first Chinese NBA player is that true so this is false that's because he is Chinese American okay but the question is asking only about Chinese okay number 3 NBA players only train on the basketball court can you remember how they trained in various ways right so that's false and the last one Lin is a professional soccer player too is that right false he loves both soccer and basketball but he cannot play at the same time because they normally play in the same season okay so he chooses to be a professional basketball player เห็นไหมนะถ้าพวกเราได้อ่านคำถามมาก่อนแล้วเราก็ไปอ่าน เราก็จะสามารถจับทางได้นะคะว่าคำตอบมันอยู่ตรงไหนอย่างไรโอเคเนาะมาถึงอันสุดท้ายนะคะอันนี้เนี่ยพวกเราอาจจะต้องลองไปทำด้วยตัวเองอาจจะเอาไว้ไปเรียกว่าอะไรดีเป็นแบบสอบถามตัวเองก็แล้วกันนะคะ How fit are you คุณฟิตขนาดไหนฟิตเปรี้ยเลยหรือเปล่า Complete this survey but actually you will be asked to compare the answer with the partner ไม่เป็นไรอยู่คนเดียวถามเองตอบเองนะคะ How fit are you number 1 How often do you go to the gym เราไปยิมกี่ครั้งนะ every day twice a week every week หรือมีอื่นๆใดๆตอบได้นะคะ Do you play these team sports select the ones you play team sports คืออะไรก็คือกีฬาที่เล่นกันเป็นทีมไม่ได้เล่นเดี่ยวนะคะคุณเลือกได้นะคะจากลิสต์ที่เขามีให้มีอะไรบ้างfootball soccer ถ้าหน้าที่นี้เนี่ยความแตกต่างมันจะกลายเป็นเหมือนเป็น American football ไปละแล้วก็ soccer นะคะ basketball baseball tennis squash volleyball or other มีอย่างอื่นอะไรก็บอกมันเลยนะคะ number 3 how often do you play the sports in question number 2 from number 2 how often do you play that sports สมมติว่าเราตอบว่าเราเล่นsquashเล่น squash นะคะโบ๊ะบะเนี่ยนะคะเล่นบ่อยไหม oh every day เนี่ยเล่นทุกวันเลยจ้าก็ตอบไปว่า every day every week every month or once a week or whatever okay number 4 do you do these individual sports เมื่อกี้ข้อ 2เขาใช้คำว่า team sports so you have to play in teams right 5-10 players but for number 4 individual means alone only one person okay it's you only running swimming biking skiing surfing or actually if you know other individual sports that you play you can add for that number 5 how often do you do sports in question number 4แล้วไอ้ข้อ 4 นะคะเล่นบ่อยขนาดไหนเหมือนกัน every day every week twice a month and for the last question which sentences are true for you ข้อไหนตรงใจกับเราที่สุดนะคะ I'm happy with my sports ฉัน happy ฉันสนุกสนานบันเทิงใจมากกับการเล่นกีฬาของฉันนะคะ I exercise to keep fit ฉันออกกำลังกายเพื่อที่ฉันเนี่ยจะได้แข็งแรงนะคะ I don't have time to exercise ฉันไม่มีเวลาที่จะเล่นเลยแหละข้อดี I enjoy team sports ฉันชอบเล่นกีฬาที่ต้องเล่นกันเป็นทีมนะคะ E I enjoy individual sports ชอบเล่นคนเดียวนะคะหรือ sports are boring กีฬาเหรอ น่าเบื่อมากค่ะ
เราลองสำรวจตัวเองนะคะว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนอย่างไรนะคะ How fit are you? Okay, no? So for today, we've learned a lot about the vocabularies, about activities, right? And don't forget that we use the word go, the word do, and the word play with some kind of activities. And we've learned about the adverb of frequency and also the time expressions that normally used with present simple tense. Hope you enjoy my class and see you on next Monday. Bye!